นะครับรีวิวพินตัวนี้ครับพินไฟฟ้าไม้แต่ดำนะครับ3แท็กนะครับเสียงโอเสียงไซส์กังวานคมเร่งดีขนาดตัวนี้ครับ6,990นะครับตัวนี้ยังว่างเด้อครับเด้อ